จะมาดูนะว่าเดี๋ยวมีการบ่นเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าต้องมี4-5 กิโลแต่ขอให้เป็นทางนี้นะอย่าให้ลัดขึ้นไปแบบนี้นะพานโจ้ครับพานโจ้มองจ้ามองจ้าตอนนี้เรากำลังเดินไปน้ำตกน้ำตกอะไรนะอะไรวะอะไรเปรี้ยวๆต้องเปลี่ยนนะครับต้องเดินเท้านะครับเพราะว่าน้ำมันไม่มี